สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้คลิปนี้จะเกี่ยวกับ UH-60 Blackhawk ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดในบรรดาเฮลิคอปเตอร์ที่มีอยู่และมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่อง Black Hawk Down ที่มาที่ไปคุณลักษณะพิเศษพร้อมกับเหตุการณ์สำคัญที่ใช้ Black Hawk รับรองสนุกและเนื้อหาแน่นมากค่ะมาชมกันเลยค่ะเฮลิคอปเตอร์ลำแรกที่ประสบความสำเร็จในการขึ้นบินคือ Focke-Wulf FW-61 ที่พัฒนาโดย Heinrich Foch ในปี 1937 อย่างไรก็ตามการใช้เฮลิคอปเตอร์เชิงพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบเริ่มต้นโดย Igor Sikorsky ผู้ลี้ภัยจากรัสเซียไปยังสหรัฐอเมริกาในปี 1939 เขาได้พัฒนา VS-300 ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบใบพัดเดี่ยวพร้อมใบพัดหางแบบต้านแรงบิดซึ่งเป็นรูปแบบของใบพัดหางแบบแอนติโทรที่ใช้ในปัจจุบันอย่างไรก็ตามเนื่องจากอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2เขาได้พัฒนา VS-300 ให้เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถใช้ในการปฏิบัติการทางทหารได้ซึ่งก็คือรุ่น XR4 ต่อมาหลายประเทศตระหนักถึงคุณค่าของเฮลิคอปเตอร์ในด้านการทหารจึงเริ่มพัฒนาเฮลิคอปเตอร์เริ่มถูกนำมาใช้อย่างจริงจังในสนามรบครั้งแรกในสงครามเกาหลีในสงครามนี้กองทัพสหรัฐได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ในการลำเลียงทหารที่บาดเจ็บซึ่งถูกทอดทิ้งในสงครามโลกครั้งที่ 2สามารถรอดชีวิตได้ด้วยเฮลิคอปเตอร์ส่งผลให้อัตราการเสียชีวิตลดลงอย่างมากนอกจากนี้การใช้เฮลิคอปเตอร์ในสงครามยังมีข้อได้เปรียบคือสามารถส่งกำลังทหารไปยังทุกสถานที่และทุกเวลาตามที่ต้องการได้ด้วยข้อได้เปรียบนี้กองทัพสหรัฐจึงได้ให้ความสนใจกับความสามารถในการเปลี่ยนปฏิบัติการทางทหารจาก2มิติที่เห็นแค่ด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบ3มิติโดยมองจากมุมสูงจากการสนับสนุนของเฮลิคอปเตอร์และสงครามเวียดนามก็ใช้ประโยชน์จากเฮลิคอปเตอร์เหล่านี้และใช้ในการปฏิบัติการทางทหารขนาดใหญ่สงครามเวียดนามเป็นสงครามที่ใช้เฮลิคอปเตอร์ในปริมาณที่มากจนได้รับการขนานนามว่าเป็นพระเอกของสนามรบในฉากเปิดตัวของภาพยนตร์เรื่อง We Are Soldiers มีการแสดงให้เห็นถึงการส่งเฮลิคอปเตอร์จำนวนมากเข้าสู่สนามรบซึ่งเป็นภาพจำลองการรบที่เกิดขึ้นในสมรภูมิเลือดที่ลาตังในเดือนพฤศจิกายนปี 1965 พักกันสักครู่ก่อนนะคะขอแจ้งเรื่องกระเป๋าผ้าเหลือเวลาอีก4วันเท่านั้นนะคะตอนนี้มีลิงก์ไลน์ให้กดเข้าไปสั่งได้เลยนะคะส่วนรายละเอียดจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์และหน้าชุมชนของช่องนะคะฝากสนับสนุนกันให้เยอะๆนะคะตอนนี้แอดนั่งเหงามากแอดอยากทำงานมากเลยค่ะมาฟังกันต่อเลยนะคะอย่างไรก็ตามสงครามเวียดนามก็เป็นสงครามที่เผยให้เห็นข้อบกพร่องของเฮลิคอปเตอร์อย่างชัดเจนเช่นกันในสงครามเวียดนามกองทัพสหรัฐได้ส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าร่วมรบทั้งหมด 11,827 ลำแต่ถูกยิงตกถึง 5,086 ลำคิดเป็น 43% ของทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเฮลิคอปเตอร์ UH-1 Iroquois ที่ใช้งาน 7,103 ลำสูญเสียไปถึง 3,305 ลำจากการถูกยิงตกหรืออุบัติเหตุสิ่งที่สำคัญที่สุดคือนักบินและทหารอเมริกันที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์เหล่านี้เสียชีวิตไปถึง 2,709 คนยิ่งไปกว่านั้นปัญหาคือแม้จะต่อสู้กับทหารลาบเบาในเวียดนามอัตราการสูญเสียเฮลิคอปเตอร์ก็สูงถึงกว่า 40% ซึ่งชัดเจนว่าหากทำสงครามกับกองทัพโซเวียตในยุโรปที่มีระบบการป้องกันภัยทางอากาศที่ดีกว่าความสูญเสียของเฮลิคอปเตอร์เหล่านี้ก็จะสูงเกินกว่าที่จะรับมือได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อโซเวียตได้จัดหาขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานขนาดเล็กให้กับทหารราบด้วยเหตุนี้กองทัพอากาศสหรัฐจึงเริ่มพัฒนาเฮลิคอปเตอร์รูปแบบใหม่ที่แตกต่างจาก UH-1 กล่าวคือพวกเขาได้กำหนดทิศทางในการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ที่สามารถเคลื่อนที่เข้าสู่สนามรบและถอนตัวออกได้อย่างรวดเร็วและในขณะเดียวกันก็มีการป้องกันที่แข็งแกร่งสามารถทนทานต่อการโจมตีของศัตรูได้เป็นอย่างดีด้วยเหตุนี้ตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1960 จึงได้มีการริเริ่มพัฒนาระบบอากาศยานขนส่งยุทธวิธีอเนกประสงค์ UTTAS เพื่อทดแทน UH-1 โดยได้กำหนดข้อกำหนดตามความต้องการดังต่อไปนี้ใช้เครื่องยนต์คู่เนื่องจากเครื่องยนต์เดี่ยวมีความเสี่ยงสูงที่จะตกเมื่อถูกยิงเพิ่มความเร็วและความสามารถในการขนส่งผู้โดยสารสามารถใช้งานได้หลากหลายวัตถุประสงค์และมีพื้นที่ภายในใหญ่กว่า UH-1สามารถขนส่งด้วยเครื่องบิน C-130 ได้เพิ่มความสามารถในการกันกระสุนเพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิตกองทัพสหรัฐได้ออกคำขอข้อเสนอในเดือนมกราคม 1972 โดยอ้างอิงจากข้อกำหนดความต้องการที่ได้จัดทำไว้ในการนี้มี2บริษัทที่ยื่นข้อเสนอคือกลุ่มบริษัท Boeing Vertol
และบริษัทซิโกสกีโดยทั้งสองได้ลงนามในสัญญาสำหรับการออกแบบและผลิตเครื่องต้นแบบบริษัทซิโกสกีได้ผลิตเฮลิคอปเตอร์ต้นแบบ YUH-60A จำนวนทั้งสิ้น4 ลำโดยส่งมอบให้กับกองทัพสหรัฐ3 ลำในขณะเดียวกัน YUH-61A ของกลุ่มบริษัท Boeing Vertol ก็ได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ต้นแบบจำนวน3 ลำในช่วงเวลาเดียวกันกองทัพสหรัฐได้ทำการประเมินเฮลิคอปเตอร์ต้นแบบเป็นเวลาประมาณ9 เดือนจากนั้นในเดือนธันวาคม1976ได้เลือก YUH-60A เป็นแบบสุดท้ายโดยเริ่มนำไปใช้จริงในเดือนมิถุนายน1979ชื่อของ UH-60 คือ Black Hawk ซึ่งตั้งตามชื่อของหัวหน้าเผ่าอินเดียแดงเผ่าซอกที่เคยอาศัยอยู่ในบริเวณที่เป็นเมืองคลีนเบย์รัฐวิสคอนซินในปัจจุบันการตั้งชื่อเป็นไปตามธรรมเนียมของกองทัพสหรัฐที่มักจะตั้งชื่อเฮลิคอปเตอร์ตามชื่อเผ่าหรือหัวหน้าเผ่าอินเดียแดงในอเมริกาเหนือเฮลิคอปเตอร์ UH-60 ได้รับการออกแบบตามข้อกำหนดให้สามารถบรรทุกกำลังพลและอุปกรณ์ได้มากกว่า UH-1 และบินเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการได้รวดเร็วกว่าแบ็คฮอลถูกใช้ในกองทัพสหรัฐเป็นเฮลิคอปเตอร์หลักสำหรับการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยและหน่วยลำเลียงทางการแพทย์ทางอากาศนอกจากนี้ยังเป็นรุ่นดัดแปลงสำหรับการปฏิบัติการพิเศษและรวบรวมข้อมูลข่าวกรองขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การใช้งานตอนนี้เราก็มาดูคุณสมบัติของแบ็คฮอลกันดีกว่าค่ะเฮลิคอปเตอร์ UH-60A ได้รับการออกแบบให้สามารถบรรทุกลูกเรือได้สูงสุด4 คนและสามารถขนส่งทหารพร้อมอาวุธครบชุดได้11 คนหรือทหารที่มีอาวุธเบาได้ประมาณ20 คนนอกจากนี้ยังสามารถปรับเปลี่ยนเพื่อขนส่งปืนใหญ่ขนาด105 มมพร้อมกระสุนปืนใหญ่30 นัดหรือในกรณีที่ใช้สำหรับการลำเลียงผู้บาดเจ็บสามารถถอดที่นั่งออก8 ที่นั่งและติดตั้งเตียงสนามได้ถึง4 เตียงรอบๆห้องนักบินมีแผ่นเกาะติดตั้งเพื่อป้องกันการโจมตีโดยแผ่นเกาะนี้ได้รับการออกแบบให้สามารถทนทานต่อกระสุนปืนใหญ่ขนาดสูงสุด23 มมส่วนล่างของแบ็คฮอลมีตะขอสำหรับขนส่งติดตั้งอยู่เพื่อรองรับกรณีที่ต้องขนส่งสัมภาระหรืออุปกรณ์โดยการแขวนไว้ใต้เฮลิคอปเตอร์โดยสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดประมาณ4 ตันต่อมาในด้านเทคนิคใบพัดหลักผลิตจากวัสดุผสมระหว่างไทเทเนียมและไฟเบอร์ก๊าซติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ T700 GE 700จากบริษัท GE จำนวน2 เครื่องแต่ละเครื่องมีกำลัง 1,622 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้294 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามข้อกำหนดของการพัฒนาสามารถบินได้ด้วยเครื่องยนต์เพียง1 เครื่องในกรณีฉุกเฉินทั้งใบพัดหลักและใบพัดหางรวมมีใบพัด4 ใบสามารถทนต่อการโจมตีจากปืนต่อสู้อากาศยานของข้าศึกได้ถึงขนาดกระสุน23 มมมีเซ็นเซอร์วัดแรงดันติดตั้งอยู่เพื่อตรวจจับการเปลี่ยนแปลงแรงดันอันเกิดจากความเสียหายของใบพัดทำให้สามารถประเมินระดับความเสียหายได้อาวุธพื้นฐานคือปืน 630D ขนาด 7.62 มมจำนวน2 กระบอกระบบป้องกัน M130 ติดตั้งไว้สำหรับป้องกันสามารถยิงแบบชัฟเพื่อรบกวนระบบนำวิถีของขีปนาวุธหรือระบบยิงแฟร์เพื่อลงระบบนำวิถีแบบอินฟราเรดติดตั้งอุปกรณ์เตือนภัยเรดาร์ AN/APR-39V ระบบต่อต้านอินฟราเรด AN/ALQ144 อุปกรณ์แยกแยะฝ่ายเดียวกัน IFF สามารถติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมได้ดังนี้ปืนกล M240 ขนาด 7.62 มมปืนกล GAU-19-A มินิกัน GEM134 ขนาด 7.62 มมขีปนาวุธและระบบอื่นๆคือจรวด FFAR ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน FIM-92 Stinger ระบบวางกับระเบิดแบบกระจาย Volcano M56 กองพันการบินปฏิบัติการพิเศษที่ 160 ของกองทัพสหรัฐได้ดัดแปลง UH-60 เป็นรูปแบบเฮลิคอปเตอร์ทหารที่ติดอาวุธสำหรับการโจมตีโดยตรงและการแทรกซึมโดยมีการติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมคือปืนใหญ่อัตโนมัติ M230 ขนาด 30 มมจรวดไฮดราขนาด 2.75 นิ้วจรวด Hellfire และกันพอด GAU-19 มีระบบสนับสนุนการติดตั้งอาวุธภายนอก ESSS ติดตั้งอยู่ที่ด้านข้างลำตัวทั้ง2 ด้านโดยมีจุดติดตั้งไพลอนที่ถอดได้จำนวน2 จุดต่อด้านสามารถติดตั้งอาวุธและอุปกรณ์เพิ่มเติมเหล่านี้ได้หากติดตั้ง Hellfire จะสามารถบรรทุกได้สูงสุด16 ลูกและหากติดตั้งถังน้ำมันเสริมสามารถบินได้ไกลสุดประมาณ 2,222 กิโลเมตรการใช้งานจริงครั้งแรกของ Black Hawk เกิดขึ้นในปี 1983 ระหว่างการลุกลามเกรนาดา Black Hawk ถูกใช้ในการลำเลียงกำลังพลของกองทัพบกสหรัฐนาวิกโยธินสหรัฐและหน่วยซิล
ในระหว่างการปฏิบัติการครั้งนี้แบ็คฮอลลำหนึ่งถูกยิงตกด้วยปืนต่อสู้อากาศยานและเป็นการสูญเสียแบ็คฮอลเป็นครั้งแรกในการปฏิบัติการจริงหลังจากนั้นแบ็คฮอลก็ได้ถูกนำมาใช้ในการบุกพานามาในปี 1989 และในปฏิบัติการพายุทะเลทรายในปี 1991 โดยมีการส่งแบ็คฮอลจำนวนมากเข้าปฏิบัติการในพื้นที่กว้างขวางซึ่งสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่บนสนามรบแต่ก็มีการดำเนินงานที่ล้มเหลวเช่นกันความล้มเหลวที่เลวร้ายที่สุดของเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอลเกิดขึ้นในยุทธการโมกาดิชูในปี 1993 ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายจากภาพยนตร์และหนังสือเรื่อง Black Hawk Down ปฏิบัติการโกติเซอร์พินเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 3-4 ตุลาคม 1993 เป็นเวลา 2 วัน โดยมีเป้าหมายคือการที่หน่วยงานปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองกำลังปฏิบัติการสหประชาชาติบุกเข้าไปในเมืองโมกาดิชูเพื่อจับกลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่พักดีต่อโมฮัมหมัดฟาราไอดินในขณะนั้นกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษร่วมของสหรัฐได้นำหน่วยกรมทหารจู่โจมที่ 75 และกองกำลังเดลต้าเป็นแกนหลักในการปฏิบัติการภารกิจอย่างไรก็ตามในระหว่างการปฏิบัติการเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอลลำหนึ่งที่มีรหัสว่าซูเปอร์ 61 ถูกโจมตีด้วย RPG จนตกลงและเมื่อมีการส่งเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอลอีกลำหนึ่งซึ่งมีรหัสชื่อซูเปอร์ 64 เข้าไปช่วยเหลือก็ถูกยิงตกลงอีกเช่นกันเป็นที่น่าประหลาดใจว่าอาวุธต่อต้านรถถังที่ใช้ในครั้งนี้คือ RPG-7 ซึ่งเป็นอาวุธรุ่นเก่าที่ไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ใดๆติดตั้งส่งผลให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ป้องกันที่ติดตั้งบนเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอลไม่สามารถทำงานได้ในเหตุการณ์นั้นจ่าสิบเอกแกลลี่กอร์ดอนและจ่าสิบโทแลนดี้ชาคาพลซุ่มยิงจากหน่วยเดลต้าซึ่งป้องกันลูกเรือที่รอดชีวิตจากเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอลได้ต่อสู้กับกองกำลังติดอาวุธโซมาเนียที่บุกเข้ามาจนในที่สุดทั้งสองได้เสียชีวิตในการปะทะความล้มเหลวของการปฏิบัติการครั้งนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อกองทัพสหรัฐเท่านั้นแต่ยังสร้างความตกใจให้กับรัฐบาลของประธานาธิบดีคลินตันด้วยซึ่งในท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้รัฐบาลคลินตันมีท่าทีที่ระมัดระวังมากขึ้นในการแทรกแซงกิจการต่างประเทศแม้แต่อุสมาบินลาดินก็ยังประเมินเหตุการณ์นี้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่แสดงถึงความอ่อนแอของสหรัฐอเมริกาเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอลยังประสบกับเหตุการณ์การถูกยิงตกที่น่าตกใจในปี 1994 กองทัพสหรัฐกำลังปฏิบัติการ Operation Provide Comfort เพื่อป้องกันชาวคิร์ดที่กลายเป็นผู้ลี้ภัยในภาคเหนือของอิรักเมื่อเครื่องบินขับไล่ F-15 2 ลำของกองทัพอากาศสหรัฐได้รับสัญญาณผิดพลาดจากเครื่องบินเตือนภัยและควบคุมอากาศ AWACS ทำให้เข้าใจผิดคิดว่าเฮลิคอปเตอร์ US-60 Black Hawk 2 ลำของกองทัพบกสหรัฐเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตี MI-24 ของกองทัพอากาศอิรักจึงได้ยิงตกมาเหตุการณ์ที่ทำให้พลเรือและทหารทั้งหมด 26 คนที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์เสียชีวิตทั้งหมดแล้วก็เป็นเหมือนการเล่นตลกของชะตากรรมเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอลได้ถูกนำมาใช้ในการปฏิบัติการกำจัดโอสมาบินลาดินผู้ซึ่งเคยกล่าวว่าเหตุการณ์ในโมกาดิชูได้เห็นถึงความอ่อนแอของสหรัฐอเมริกาในปี 2011 เมื่อมีการบุกเข้าจู่โจมที่พักของอุสมาบินลาดินภายหลังนี้มีการเปิดเผยว่าเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอลที่ใช้ในการปฏิบัติการนั้นได้รับการดัดแปลงพิเศษโดยมีการติดตั้งใบพัดที่มีเสียงรบกวนต่ำทาสีดูดซับขึ้นเรดาร์ที่ภายนอกและปรับเปลี่ยนรูปทรงของลำตัวทั้งหมดเพื่อลดพื้นที่ RCS ซึ่งทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยเรดาร์จนถึงปัจจุบันมีการผลิตเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอลแล้วประมาณ 5,000 ลำตามแผนของกองทัพสหรัฐจะเริ่มทยอยเปิดประจำการแบ็คฮอลตั้งแต่ปี 2030 เป็นต้นไปโดยจะถูกแทนที่ด้วยเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางอเนกประสงค์แบบขึ้นลงแนวดิ่งที่พัฒนาร่วมกับบริษัท Lockheed Martin และบริษัท Bell ที่มีชื่อว่า B280 Ballard ปัจจุบันกองทัพสหรัฐกำลังอัปเกรดแบ็คฮอลที่ใช้งานอยู่ทั้งหมดให้เป็นรุ่น UH-60B ซึ่งมีการเปลี่ยนห้องนักบินให้เป็นแบบระบบดิจิตอลทั้งหมดและท่านผู้ชมชอบเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอลด้านไหนหรือชอบเฮลิคอปเตอร์รุ่นอื่นเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะถ้าชอบเนื้อหาแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับสัญญาณเตือนเมื่อได้คลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์และการสนับสนุนช่องทุกช่องทางนะคะแล้วอย่าลืมกระเป๋าผ้านะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ